คำร้องเนื้อร้องเนื้อเพลงเขาร้องมาก่อนลิซ่าประมาณ2ปีพอทำนองลิซ่าร้องเหมือนลิฮานาเหมือนต่างชาตินี่นู่นนั่นไม่เห็นมีไหนบอกว่าลิซ่าก๊อปเพลงต่างชาติกูงงมากอีกอย่างหนึ่งเพลงของลิซ่าลาลิสาเนี่ยกับเพลงที่เตปโปรเพลของกัมพูชาเขาออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น MV หรือทำนองจริงๆแล้วเพลงเขาเพิ่งจะถ่าย MVในปีเดียวกันกับเพลงของลิซ่าแต่คำร้องเนื้อร้องเนื้อเพลงเขาร้องมาก่อนลิซ่าประมาณ2ปีเข้าไปดูได้ตอนนั้นเขายังไม่ดังนักร้องสาวคนนั้นเขายังไม่ดังเหมือนทุกวันตอนนั้นเขาร้องในคอนเสิร์ตเพราะว่าตอนนั้นเขาออกมาเป็นเขาเรียกอะไรนักร้องอิสระแต่ไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยดังเขาก็ทำไปเรื่อยๆแต่พอออกมาบอกว่าเขาก๊อปเพลงลิซ่านู่นนี่นั่นแต่พอทำนองลิซ่าร้องเหมือนลิฮานาเหมือนต่างชาตินี่นู่นนั่นไม่เห็นมีบอกว่าลิซ่าก๊อปเพลงต่างชาติกูงงมากทำไมคนดังแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอเออคนที่ไม่ดังเขาผิดตลอดเหรองั้นเหรอเออกูงงกับพวกมึงมากเนื้อร้องเนื้อเพลงเขาร้องมาก่อนลิซ่าประมาณ2ปีพอทำนองลิซ่าร้องเหมือนลิฮานาเหมือนต่างชาตินี่นู่นนั่นไม่เห็นมีไหนบอกว่าลิซ่าก๊อปเพลงต่างชาติกูงงมากไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store